ภายใต้ร่มเงาของป่าดิบชื้นที่สลับซับซ้อนบนยอดเขาหินปูนที่สูงชันเสียดฟ้าและลึกลงไปในสายน้ำโขงที่ไหลเอื่อยประเทศไทยยังมีขุมทรัพย์ทางธรรมชาติที่ยังคงซุกซ่อนความลับไว้อย่างมากมายปีพุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการวิทยาศาสตร์ชีวภาพได้เกิดขึ้นเมื่อนักอนุกรมวิทยากว่า 130 ชีวิตจาก 31 สถาบันทั่วประเทศไทยผนึกกำลังกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศอีก 14 แห่งนำมาซึ่งการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกถึง 41 ชนิดและสกุลใหม่ถึง 2 สกุลคลิปนี้อับดุลเฮทูบจะพาทุกคนไปสำรวจรายละเอียดของทุกชีวิตใหม่ที่ซ่อนเร้นอยู่ในระบบนิเวศอันซับซ้อนของไทยกันครับเริ่มต้นการสำรวจในความมืดระบบนิเวศเขาหินปูนและถ้ำคือห้องทดลองทางวิวัฒนาการที่แยกขาดจากโลกภายนอกที่นี่เราพบกลุ่มสัตว์ที่ปรับตัวมาเพื่อความอยู่รอดในความมืดมิดโดยเฉพาะในถ้ำลึกของจังหวัดกาญจนบุรีนักวิจัยได้พบมดตะลานคูหารัตน์สิ่งที่น่าทึ่งคือมดชนิดนี้มีลักษณะของสัตว์ถ้ำที่แท้จริงคือมีสีลำตัวที่ซีดจางมีหนวดและขาที่ยาวเรียวเพื่อใช้สัมผัสแทนการมองเห็นในความมืดและที่สำคัญมันเป็นมดในสกุลคอมโปโนตุสชนิดแรกที่พบว่าสร้างรังอยู่ในถ้ำโดยสมบูรณ์มันคือนักล่าที่เงียบเชียบในความมืดคอยจับจิ้งหรีดและแมลงสาบถ้ำกินเป็นอาหารส่วนการค้นพบบนพื้นถ้ำและซอกหินนักวิจัยพบความงามที่คาดไม่ถึงกิ้งกือมังกรเจ้าฟ้าจากแม่ฮ่องสอนและกิ้งกือมังกรสิรินธรจากตากลักษณะทางกายภาพที่มีน้ำแหลมคล้ายกับมังกรนั้นวิวัฒนาการมาเพื่อป้องกันตัวสีสันของพวกมันมีความจำเพาะต่อถิ่นที่อยู่บางชนิดมีสีน้ำตาลเข้มกลมกลืนกับหินบางชนิดมีลวดลายสีชมพูตัดกับลำตัวสีดำเพื่อเตือนภัยผู้ล่าลึกลงไปในถ้ำของจังหวัดสตูลเรายังได้พบกับแมลงหางดีดถ้ำเจ้าฟ้าสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วที่มีบทบาทสำคัญในการย่อยสลายอินทรียสารในระบบนิเวศที่เปราะบางนี้และบนผนังหินปูนด้านนอกที่จังหวัดชุมพรยังมีนักล่าที่น่าเกรงขามในร่างของหอยทากนั่นคือหอยนักล่าสิรินธรหอยกระดองแบนที่มีพฤติกรรมกินหอยทากอื่นเป็นอาหารถือเป็นตัวควบคุมประชากรตามธรรมชาติที่สำคัญบนภูเขาหินปูนนอกจากนี้ในกลุ่มกิ้งกือยังมีกิ้งกือกระบอกหางมนสิรินธรกิ้งกือกระสุนพระรามเจ้าฟ้าที่สามารถม้วนตัวกลมดิกเป็นลูกบอลเมื่อตกใจกิ้งกือตะเข็บเจ้าฟ้าและกิ้งกือกระบอกหางแหลมสิรินธรซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าเขาหินปูนเมื่อออกจากถ้ำสู่พื้นป่าความหลากหลายของแมลงคือสิ่งที่น่าตื่นตะลึงที่สุดในบรรดา43สิ่งมีชีวิตใหม่มีแมลงถึง14ชนิดและที่สำคัญที่สุดคือการค้นพบสกุลใหม่ของผีเสื้อกลางคืนผีเสื้อกลางคืนเทพรัตน์เดโบราธาเนียเบลูล่าคือการค้นพบครั้งสำคัญสกุลเดโบราธาเนียถูกตั้งขึ้นใหม่เพื่อรองรับผีเสื้อที่มีลวดลายปีกวิจิตรบรรจงนี้โดยคำว่าเบลูล่าในชื่อวิทยาศาสตร์แปลว่าสวยงามในภาษาละตินเหนือแหล่งน้ำบริสุทธิ์นักวิจัยพบแมลงปอเข็มท้องยาวเทพรัตน์เป็นนักล่ากลางเวหาที่ควบคุมสมดุลของแมลงน้ำความสมบูรณ์ของต้นน้ำลำธารยังถูกยืนยันด้วยการค้นพบกลุ่มแมลงน้ำที่เปราะบางต่อมลพิษได้แก่แมลงช้างกรามโตเทพรัตน์จากจังหวัดน่านซึ่งตัวอ่อนอาศัยอยู่ในลำธารที่ใสสะอาดมีปริมาณออกซิเจนสูงอีกทั้งยังค้นพบชีปะขาวเทพรัตน์แมลงชีปะขาวกุดรูที่พบในลำธารต้นน้ำกาญจนบุรีและแมลงชีปะขาวสิรินธรที่มีลวดลายบนลำตัวเป็นเอกลักษณ์ซึ่งการมีอยู่ของพวกมันคือการการันตีความบริสุทธิ์ของแหล่งต้นน้ำลำธารของประเทศไทยที่น่าสนใจคือกลุ่มของแตนเบียนซึ่งเป็นแมลงขนาดเล็กแต่มีบทบาทมหาศาลในการควบคุมประชากรแมลงศัตรูพืชและรักษาสมดุลธรรมชาตินักวิจัยค้นพบแตนเบียนเจ้าฟ้าถึง2ชนิดซึ่งเป็นแตนเบียนที่มีลักษณะเด่นสีเหลืองสลับดำขาวสวยงามและแตนเบียนเจ้าหญิงซึ่งเป็นแตนเบียนที่มีลักษณะหน้าผากยื่นออกมาคล้ายยูนิคอร์นและข้อมูลทางพันธุกรรมระบุว่าแตนเบียนชนิดนี้แยกสายวิวัฒนาการมาจากญาติของมันมานานถึง 6-13 ล้านปียังมีมดและแมลงอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเช่นมดตะนอยเทพรัตน์ที่มีความแตกต่างระหว่างวรรณะอย่างชัดเจนมดเขาสูงสิรินธรมดบากเทพรัตน์ผึ้งยางไม้เจ้าฟ้าหญิงสิรินธรและมวลหญ้าสิรินธรซึ่งล้วนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของระบบนิเวศ
ส่วนใต้ผืนน้ำแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขาคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตและเป็นแหล่งกำเนิดของสัตว์น้ำชนิดใหม่จำนวนมากในลุ่มน้ำสงครามจังหวัดบึงกาฬและนครพนมนักวิจัยได้ค้นพบกุ้งเทพรัตน์กุ้งน้ำจืดชนิดใหม่ที่มีลักษณะก้ามยาวเรียวแตกต่างจากกุ้งก้ามกรามทั่วไปด้วยโครงสร้างขาคู่ที่2ที่มีลักษณะคาปุสหรือข้อเท้าที่ยาวเรียวซึ่งท้าทายทฤษฎีเดิมของกลุ่มกุ้งก้ามขนที่ปกติต้องมีข้อเท้าสั้นป้อมและในลำธารใสสะอาดยังพบกุ้งแคระน้ำจืดเจ้าฟ้ากุ้งตัวจิ๋วที่มีไข่ขนาดปานกลางซึ่งบ่งบอกถึงวิวัฒนาการแบบแลนด์ล็อกหรือการปรับตัวอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดสนิทโดยไม่ต้องกลับไปวางไข่ในน้ำกร่อยเหมือนที่บรรพบุรุษเคยทำริมฝั่งแม่น้ำโขงเมื่อขุดลงไปในดินตะกอนนักวิจัยค้นพบวิศวกรแห่งผืนดินชนิดใหม่ไส้เดือนริมโขงบึงกาฬไส้เดือนเทพรัตน์แห่งแม่น้ำโขงและไส้เดือนพักดีแม่น้ำโขงในกลุ่มหอยค้นพบหอยกาบสามเหลี่ยมลำน้ำมูลหอยกาบน้ำจืดที่ซ่อนตัวอยู่ในลุ่มน้ำมูลและที่น่าตื่นเต้นคือการค้นพบหอยทากจิ๋วที่มีลักษณะเฉพาะตัวอย่างหอยทากจิ๋วจุกแดงทรงเจดีที่มีฝาปิด2ชั้นซ้อนกันและหอยหางดิ้นเจ้าฟ้าซึ่งเป็นตัวแทนของสกุลใหม่ซีออโมโพแท็กซิสที่มีอวัยวะคล้ายหางยื่นออกมาพฤติกรรมของมันน่าสนใจมากเมื่อถูกรบกวนมันจะดีดตัวหรือทิ้งตัวลงพื้นแล้วห้อยต่องแต่งด้วยเมือกเหนียวๆเพื่อหนีผู้ล่านอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เป็นฐานของห่วงโซ่อาหารเช่นแอมฟิพอดเจ้าฟ้าโคพิพอดซิลินทรและคาราโดเซรานสมเด็จพระเทพรัตน์ความยิ่งใหญ่ของการค้นพบครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สัตว์ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าแต่ยังรวมถึงโลกของจุลชีพที่มีศักยภาพมหาศาลทางเศรษฐกิจนักวิจัยได้ค้นพบสกุลใหม่ของเห็ดรานั่นคือเห็ดก้อนอัมพันธ์เจ้าฟ้าเห็ดชนิดนี้มีรูปร่างกลมคล้ายก้อนหินผิวด้านนอกแตกเป็นเกล็ดวิวัฒนาการมาจากเห็ดที่มีหมวกและก้านแต่ปรับตัวลดรูปจนกลายเป็นก้อนกลมฝังดินเพื่อทนต่อสภาพอากาศแห้งแล้งและที่น่าทึ่งคือเมื่อแก่จัดมันจะส่งกลิ่นหอมคล้ายแคนตาลูปออกมานี่คือวิวัฒนาการเพื่อดึงดูดสัตว์มาช่วยแพร่กระจายสปอร์ขยับจากป่าดิบชื้นลงมาสู่ป่าชายเลนที่รอยต่อระหว่างบกและทะเลบนซากไม้โกงกางที่ผุพังนักวิจัยได้พบกับเห็ดโกงกางจิ๋วซิรินทรเห็ดถ้วยขนาดจิ๋วรูปร่างคล้ายระฆังคว่ำที่ทำหน้าที่ย่อยสลายซากพืชคืนธาตุอาหารสู่ระบบนิเวศชายฝั่งนอกจากนี้ยังมีการค้นพบยีสต์ชนิดใหม่จากแหล่งธรรมชาติที่น่าสนใจเช่นยีสต์เจ้าฟ้าหญิงและยีสต์ซิรินทรที่แยกได้จากใบไม้ในป่าชายเลนและเห็ดป่ารวมถึงยีสต์ที่พบได้ในน้ำตาลสดจากต้นตาลตะโนดได้แก่ยีสต์น้ำหวานดอกตาลตะโนดซิรินทรและยีสต์น้ำหวานดอกตาลตะโนดเจ้าฟ้าหญิงซึ่งยีสต์เหล่านี้มีความสามารถในการทนต่อความเข้มข้นของน้ำตาลสูงซึ่งหาได้ยากในสิ่งมีชีวิตทั่วไปอาจนำไปประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมชีวภาพได้ในอนาคตท่ามกลางความเขียวขจีของผืนป่าความมหัศจรรย์ยังปรากฏในรูปแบบของพันไม้หายากที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์หนึ่งในนั้นคือกระเจียวชมพูซิรินทรพืชถิ่นเดียวจากจังหวัดกาญจนบุรีที่มีความโดดเด่นด้วยช่อดอกสีชมพูสดสลับขาวซึ่งกำลังถูกคุกคามจากการเก็บหาของป่าในป่าดิบชื้นทางภาคใต้และภาคตะวันตกนักวิจัยได้ค้นพบความงามที่ซ่อนเร้นอย่างต่างหูซิรินทรไม้พุ่มที่มีดอกสีขาวนวลรูปทรงคล้ายต่างหูระยะพบเฉพาะในจังหวัดตรังและห้อมซิรินทรพืชสมุนไพรดอกสีม่วงที่เติบโตบนเขาหินปูนในจังหวัดตากบนยอดดอยอินทนนท์ที่หนาวเย็นผืนดินยังซ่อนความลับของวิศวกรตัวน้อยแมงมุมรังซ้อนซิรินทรแมงมุมฝาปิดโบราณที่สร้างรังรูปตัววายซับซ้อนอยู่ใต้ดินเพื่อดักจับเหยื่อความพิเศษของรังรูปตัววายคือมันมีการสร้างประตูกลปิดปากรูไว้อย่างแนบเนียนเป็นหนึ่งในผู้ล่าที่รักษาสมดุลของระบบนิเวศพื้นป่าดิบเขามายาวนานและที่ขาดไม่ได้คือตัวแทนเพียงหนึ่งเดียวจากกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังในการค้นพบครั้งนี้นั่นคือกบเขาหินทรายเจ้าฟ้ากบชนิดใหม่จากเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครความพิเศษของมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดแต่อยู่ที่ลักษณะของกบตัวผู้ที่มีหัวโตและมีก้อนเนื้อนูนคล้ายหมวกหรือคารันเคิลอยู่ระหว่างสองตาซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่หาได้ยากและใช้ในการจำแนกสายพันธุ์
ทั้งหมดนี้คือหลักฐานยืนยันความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรไทยและคือผลสำฤทธิ์ของพระราชปณิธานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและสัตว์มาโดยตลอดชื่อวิทยาศาสตร์เหล่านี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ธรรมชาติวิทยาของโลกเพื่อประกาศพระเกียรติคุณของเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของนักวิทยาศาสตร์และปวงชนชาวไทยเพื่อรักษาอัญมณีมีชีวิตเหล่านี้ให้เป็นมรดกอันล้ำค่าของแผ่นดินและของโลกสืบต่อไป